กคนค่ะยังไม่ฮาโลวีนเลยค่ะแต่บรรดากุ๊กกูบ้านนี้ก็เริ่มออกอาละวาดกันซะแล้วก็ไม่รู้ว่าน่ากลัวหรือว่าจะน่ารักดีนะคะแต่ที่รู้คือเจ๊เกลของเราอินสุดค่ะสมกับเป็นลูกของแม่ชมพู่อารยาเน็ตไอตัวแม่งจริงเลยค่ะสำหรับพี่สายฟ้าพายุและก็น้องเกลของเรานะคะโดยล่าสุดแม่ชมจับใส่ชุดแบรนด์สายฟ้าพายุซึ่งมาในธีมฮาโลวีนค่ะซึ่งทั้ง3พี่น้องเนี่ยจะต้องมารับบทเป็นกุ๊กกูที่สุดแสนจะน่ากลัวค่ะทุกคนค่ะและที่สำคัญนะคะทั้ง3พี่น้องก็ไม่ทำให้แม่ชมผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะแต่ละคนก็ทำได้สมบทบาทซะเหลือเกินโดยเฉพาะกุ๊กกูตัวน้องนะคะ